ดวงตาดุร้ายที่จ้องมองไปยังร่างของพรานเกิดโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยนั่นมันเป็นดวงตาของสัตว์สีเท้าชนิดหนึ่งที่ถ้าถึงชื่อของมันขึ้นมาในเมืองก็ไม่รู้สึกอะไรอยู่แต่หลวงตาได้ถึงมันกลางป่าแล้วก็ชื่อนี้ต้องมีความหมายขึ้นมาทันทีใช่แล้วมันคือดวงตาของเสือร้ายตัวใหญ่มหึมาตัวหนึ่งที่มอบซุ่มคอยทีเพื่อที่จะเล่นงานเหยื่อของมันท่ามกลางบรรยากาศโผล่เพลใกล้จะค่ำเต็มทนของป่าชายดงแพงเทือกเขาพนมทับและที่น่าแปลกก็คือมันยังคงเป็นชายขอบชายดงของเทือกเขาใหญ่แต่ไฉนเสือร้ายตัวนี้ถึงได้มาอาละวาดถึงรอบนอกได้ถึงเพียงนี้พรานเกิดยังคงเดินดุมๆต่อไปข้างหน้าเพียงลำพังในมือของเขามีปืนแก๊ปคู่ชีพถืออยู่อย่างไม่ประมาทเขากำลังมุ่งหน้าจะกลับบ้านโดยหารู้ไหมว่าพญามัจจุราชได้มายืนกวักมือเรียกเขาอยู่แล้วอยู่ไหวๆเบื้องหน้าตรงบริเวณต้นพิกุลป่าอันบัดนี้ต้นพิกุลนั้นได้ส่งกลิ่นหอมรวยรินและเป็นกลิ่นนั้นมีเสน่ห์น่าชื่นใจชวนหลงไหลแต่ว่าบัดนี้มันได้แฝงไว้ด้วยกลิ่นอายแห่งปีศาจอย่างแท้เทียวเสียงคำรามของเจ้าป่าดังขึ้นสถานราวไพรร้านเกิดจึงพักอยู่กับที่ก่อนที่จะเตะตัดขาตัวเองให้ล้มลงโดยไวที่สุดซึ่งเป็นจังหวะที่เสือร้ายได้พุ่งกระโจนเข้าใส่อย่างหวังผลแต่แล้วความคิดของเจ้าป่าก็ผิดถนัดเมื่อพรานผู้เจนไพรได้กลิ้งตัวหลบรอดใต้ร่างที่กระโจนเข้ามาอย่างหวุดหวิดมันคำรามอย่างกรดจัดก่อนจะหันร่างกลับมาอีกครั้งเพื่อหวังที่จะจัดการเหยื่อที่อยู่เบื้องหน้าเป็นคำรบที่สองซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พรานเกิดผู้เจนป่าได้ระเบิดกระสุนลูกซองเข้าใต้ร่างของเสือนรกนั่นมันโดนเข้าเต็มอย่างถนัดถนีและแม่นเหมือนจับยัดลูกกระสุนได้พุ่งวิดวิวเข้าปะทะร่างของเสือร้ายทันทีที่สะบักหน้าเสียงจะปาคำรามรั่นพร้อมกับผงะกระเด็นถอยหลังเหมือนโดนมือยักษ์ฟาดใส่เสร็จข้าละมึงพรานเกิดคำรามพรานค่อยๆก้าวย่างเข้าไปหาเจ้าเสืออย่างระมัดระวังและอะไรนั่นร่างที่ล้มคว่ำของเสือปีศาจกลับค่อยๆตะเกียกตะกายพยุงร่างขึ้นอย่างไม่เป็นอะไรมากเฮ้ยลูกปืนยิงมันไม่เข้าพรานเกิดอุทานอย่างตกใจและยิงซ้ำเข้าไปอย่างทันทีเพื่อที่จะหวังผลเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวในระยะประชิดเสือร้ายกระเด็นผางแล้วล้มฟุบอยู่กับที่ทันทีเรียบร้อยนึกว่าจะแน่พรานเกิดคำรามพลางลดปืนในมือลงอย่างประมาทและทันใดนั่นเองเจ้าเสือได้ล้มฟุบดูหมดพิษสงก็กลับทะลันลุกและพุ่งกระโจนตะปบใส่พรานเกิดเต็มเสียงพรานเกิดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อโดนตบเข้าเต็มที่หัวไหล่และพร้อมกันนั้นเจ้าเสือร้ายก็ได้กัดและก็ขย้ำเต็มแรงที่คอของเขาพรานเกิดสู้สุดฤทธิ์แม้จะโดนกัดอย่างแรงแต่คุณพระเขาก็ศิษย์มีครูคมเขี้ยวของเสือโหดไม่สามารถที่จะกัดทะลุเข้าเนื้อหนังของพรานเกิดได้เลยไม่มีรอยแผลและก็เลือดแม้แต่น้อยแต่แรงตบและแรงขย้ำก็สร้างความบอบช้ำและเจ็บปวดให้กับพรานเกิดไม่ใช่น้อยเขากัดฟันแล้วรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ชักมีดอาคมที่เหน็บอยู่ข้างเอวออกมาและจ้วงแทงไปที่ร่างของเสือร้ายทันทีเสียงร้องคำรามดังก้องด้วยความเจ็บปวดแต่มันก็รีบปล่อยคมเขี้ยวออกจากร่างของพรานเกิดทันทีแต่แล้วอุ้งเท้าหน้าทรงพลังของมัน
ก็สยายกรงเล็บออกและตบเข้าที่บริเวณคอของพรานเกิดอย่างเต็มแรงและแทบจะไม่มีเสียงร้องใดๆออกมาจากปากของเขาร่างของพรานผู้เคราะห์ร้ายขอหักพับลงทันทีด้วยแรงตบอันมหาศาลและบัดดลเจ้าสมิงร้ายก็ค่อยๆเปลี่ยนร่างกลายเป็นคนชราผู้หนึ่งอย่างช้าๆพร้อมกับค่อยๆกระเสือกกระสนออกจากบริเวณนั้นไปโดยร่างที่โชกเลือดจากฤทธิ์ของมีดลงอาคมที่พรานเกิดได้ฝากไว้ก่อนตายปานเป็นคนแรกๆที่พบศพของพรานเกิดเขาพร้อมกับเพื่อนได้เข้าไปหาของป่าชายป่าและเจอเข้าพอดีข่าวของพรานเกิดโดนเสือตบคอหักตายสร้างความประวันพรั่นพรึงให้กับชาวบ้านทั้งหมดแต่เป็นที่สงสัยว่าเหตุไฉนมันถึงไม่ลากเอาร่างของเหยื่อไปกินเหมือนเสือตัวอื่นๆและคำตอบจากลุงทองที่เข้าไปดูสถานที่อีกครั้งหนึ่งนั้นก็คือว่าไอเสือตัวนั้นมันบาดเจ็บจากการต่อสู้กับพรานเกิดนั่นเองหลักฐานก็คือรอยเลือดกองใหญ่ๆเป็นระยะมันหายเป็นทางเข้าไปในดงบ่งบอกว่ามันเองก็เจ็บไปไม่ใช่น้อยนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงไม่ลากเหยื่อไปด้วยแต่ที่ลุงทองและพินิจหลานของพรานเกิดได้สงสัยมากก็คือไม่มีรอยเท้าเสือที่กองเลือดเหล่านั้นแต่ว่ามันกลับเป็นรอยเท้าที่ดูเสมือนจะเป็นรอยเท้าของคนและนั่นพรานผู้เจนป่าย่างพรานทองก็รู้ทันทีว่าพรานเกิดได้เผชิญเข้ากับอะไรสมิงแกครางในลำคอลงลักษณะแบบนี้สมิงแน่ดูลักษณะการต่อสู้รอยของการกัดคงต่อสู้กันมานานแต่มันก็ทำอะไรพรานเกิดไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันนี่ถ้ามันไม่โดนตบเข้าที่คอตอไม่แน่ว่าป่านนี้บางทีไอ้เสือตัวนี้มันอาจจะเสร็จพรานเกิดเหมือนกันดูรอยเลือดก็รู้ว่าหนักไม่ใช่น้อยอ้าวแล้วถ้าเป็นสมิงทำไมมันถึงเจ็บจนเลือดสาดแบบนี้ล่ะลุงทองพินิจถามอย่างไร้เดียงสาไอ้นิดเองไม่รู้หรือว่ามีดของพรานเกิดน่ะมันเป็นมีดเจ็ดป่าช้าลงอาคมโดนเข้าไปน่ะไม่ว่าจะเป็นสมิงหรือว่าอะไรก็ตามก็เปื่อยยุ่ยเป็นยวกล่ะแล้วถ้าใครเป็นคนเก็บมีดไว้ล่ะก็ต้องเก็บไว้ดีๆนะเว้ยเฮ้ยเพราะว่ามีดนี้จะเป็นมีดมีเจ้าของต้องรู้จักบูชาจริงหรือลุงทองบ่าวปานเป็นคนเก็บมีดไปแกเอาไปให้น้าสายเมียของน้าเกิดนั่นแหละเอาไปให้นานแล้วงั้นก็ดีแล้วน้าสายน่ะจะได้เก็บไว้ให้ลูกหลานเผลอๆนะอาจจะได้เองก็ได้นะพินิจถ้าเองสนใจแล้วก็ใส่ใจลุงทองบอกเรื่องนี้นะผมจะไม่ยอมให้ไอ้สมิงมันฆ่าน้าเกิดฟรีๆแน่ลุงทองต้องช่วยผมนะพินิจพูดช่วยอะไรเองวะไอ้นิดก็ช่วยผมออกล่าไอ้สมิงตัวนี้ยังไงล่ะลุงขืนปล่อยไว้มันได้ใจทีนี้พอมันหายเจ็บผมว่ามันต้องออกอารวาสแน่ๆลงแบบนี้นะพินิจพูดแล้วก็บีบมือเข้าหากันอย่างเครียดแค้นลุงคอยดูนะมันต้องเล่นงานชาวบ้านเราแน่ๆเพราะว่าที่น้าเกิดโดนก็ยังอยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านมากนักนี่ที่นี่น่ะมันก็ไม่ได้ไกลจากป่าลึกเลยทีนี้ชาวบ้านไม่เป็นอันได้เข้าป่ากันละยิ่งเป็นเสือลำบากไปแบบนั้นน่ะพินิจพูดอย่างมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคตแต่ว่ามาก็ถูกนะน่าหนักใจแต่ว่าเราจะหามันเจอได้ยังไงล่ะป่านนี้น่ะมันไปแอบซุ่มเลียแผลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ลุงทองพูดแล้วก็พอดีเชิดก็เดินเข้ามาร่วมวงสนทนาพอดีพอเขารู้เรื่องรู้ราวเชิดก็ออกความเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ยากลุงหากมันเป็นเสือสมิงนะ
ตอนนี้น่ะมันคงไม่ได้อยู่ป่าแน่ๆอ้าวไม่อยู่ป่าแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะนะเชิดพินิจถามอย่างงงงวยโธ่เอ้ยก็อยู่บ้านน่ะสิพินิจมันเป็นเสือสมิงสมิงก็ต้องมาจากคนนี่ละแล้วถ้ามันเจ็บนะมันก็ต้องแอบพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเองน่ะแอบกระซิบบอกพักพวกหากเห็นใครที่มีพิรุธแล้วก็บาดเจ็บนอนพักรักษาตัวอยู่กับบ้านละก็ให้พวกเขานะมาบอกพวกเรามาบอกโดยทันทีเองเข้าใจหรือยังส่วนข้ากับลุงทองน่ะจะช่วยกันตระเวนหาแถบหมู่บ้านรอบๆเขานี่ข้าว่าไม่เกินความพยายามหรอกใช่ไหมลุงใช่ใช่อย่าห่วงนะพวกเราน่ะจะช่วยแก้แค้นให้แก้แค้นในนะเกิดของเองได้แน่ๆและเพื่อความปลอดภัยของพวกชาวบ้านด้วยเราก็จำเป็นต้องทำถึงแม้จะเหนื่อยจะปล่อยไว้ไม่ได้แน่ๆอันตรายใหญ่หลวงเลยเทียวแหละลุงทองพูดและผลการสืบหาก็ไม่พบใครๆในหมู่บ้านที่มีพิรุษน่าสงสัยหรือว่าบาดเจ็บแต่ในที่สุดอีก1 วันต่อมาช่วงบ่ายๆทิดแก้วก็ได้มาแจ้งลุงทองว่าที่หมู่บ้านของพวกแขกจามที่ได้อพยพมาอยู่นานแล้วมีคนบาดเจ็บนอนพักรักษาตัวอยู่ข่าวว่าไปตัดไม้แล้วโดนไม้ล้มฟาดใส่ที่ท้องอาการไม่ค่อยดีนักก็บ้านของคนผู้นั้นน่ะอยู่โดดเดี่ยวชายเขานะลุงทองข่าวนี้ทำให้ลุงทองสงสัยยิ่งนักก็ต้องพิสูจน์กันแกว่าเอาละพินิจเย็นนี้น่ะเองไปกับข้านะไปกัน2 คนก่อนไปซุ่มดูสิว่าไอ้คนเจ็บที่ว่านั่นมันเป็นยังไงถ้ามันเจ็บธรรมดาก็คงจะไม่มีความผิดปกติใดๆรอบบ้านนะแต่ว่าถ้ามันเป็นสมิงล่ะก็1บ้านมันน่ะจะไม่มีหมาไม่เลี้ยงหมา2มันจะอยู่คนเดียว3นะมีกลิ่นสาบเองจำไว้นะข้อที่4มันจะเงียบผิดปกติผิดวิสัยนี่ละเป็นข้อสังเกตอย่างดีเอาล่ะขอบใจเองมากนะทิดแก้วนะลุงทองว่าแล้วเตรียมตัวออกเดินทางโดยทันทีบ้านเล็กๆหลังนั้นที่ลุงทองและพินิจได้แอบซุ่มดูอยู่บ้านนั้นตั้งอยู่อย่างสงบเงียบท่ามกลางพันไม้ที่ปลูกอยู่รอบบ้านซึ่งปิดบังสายตาคนได้เป็นอย่างดีและมันดูเงียบเชียบผิดปกติไม่มีเสียงสุนัขหรือไก่หรือสัตว์เลี้ยงใดๆไม่มีแม้เสียงไอหรือกระแอมพินิจขยับปากจะพูดแต่ก็พอดีมีเสียงกระโจนพรวดออกจากเรือนนั้นทางด้านหลังและมองเห็นไวๆถึงร่างอันใหญ่โตของเสือลายปัดกลอนตัวหนึ่งที่พุ่งร่างเข้าแนวป่าหลังบ้านอย่างรวดเร็วและหายวับไปอย่างเงียบกริบแต่ในสายตาของลุงทองนั้นยังมองเห็นเป็นชายชราผู้หนึ่งพร้อมด้วยเสื้อผ้าที่สวมใส่และพุ่งกระโจนหายเข้าไปและท่อนหน้าก็กลับกลายเป็นเสือร้ายเดี๋ยวลุงทองพูดมันรู้ตัวเหมือนมีพรายกระซิบมันรู้เหนื่อยแน่ๆพินิจเอ้ยอ้าวเหนื่อยอะไรด้วยลุงทองอ้าวก็ต้องออกตามมันไงล่ะข้าว่ามันจะต้องมุ่งเข้าป่าที่มันเคยออกล่าแน่ๆเชื่อข้าและมันเป็นเสือสมิงแน่ๆเลยเมื่อกี้นะข้าเห็นครึ่งท่อนบนน่ะเป็นเสือท่อนล่างเป็นคนและเองเห็นเป็นอะไรล่ะแปลกนะลุงผมเห็นเป็นเสือเต็มตัวเลยนะเองนะฝีมือสายตายังไม่ถึงเองยังต้องเรียนรู้อีกมากไปเถอะกลับกันก่อนเรานะต้องออกล่าออกตามในวันพรุ่งนี้มันเจ็บอยู่คงจะกบดานอยู่ในถ้ำหรือว่าที่ไหนที่ไม่ไกลแหล่งน้ำลุงทองได้บอกกับพรรคพวกอันมีผู้ใหญ่ดำปานและพินิจหลานของพรานเกิดส่วนเชิดนั้นได้ขอตัวไปทำธุระที่อื่นซึ่งเป็นงานเร่งด่วน
เอาไงกันพี่ทองผมน่ะกังวลกลัวมันจะเล่นงานลูกบ้านเราเข้าสักวันน่ะผู้ใหญ่ดำพูดพรามขยับผ้าขาวม้าที่คาดผมให้หลวมเพราะว่ารู้สึกอึดอัดแน่นท้องเพราะความอ้วนก็ถ้าผู้ใหญ่เป็นกังวลมากก็ไปกับฉันเลยพรุ่งนี้น่ะมีใครบ้างลุงพรุ่งนี้น่ะพี่นิดถามก็มีกามีเองมีผู้ใหญ่แล้วก็ปานส่วนไอ้เชิดมันไม่ว่างก็ที่อยู่กันตอนนี้ไงล่ะ4 คนมากคนก็มากความนะเตรียมปืนเตรียมกระสุนให้พร้อมนะคืนนี้นะข้าจะทำพิธีปลุกเสกปืนแล้วก็กระสุนพวกเองกลับบ้านไปเอาปืนมาข้าจะทำพิธีคราวเดียวเลยนะลุงทองบอกกับทุกคนแล้ววันรุ่งขึ้นพวกตามล่าสมิงก็ออกเดินมุ่งหน้าสู่ป่าท้ายหมู่บ้านที่ร่มครึ้มไปด้วยไม้น้อยใหญ่และก่อนเข้าเขตป่าลุงทองได้นำทั้งหมดทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาขออนุญาตเข้าไปล่าเสือสมิงที่ได้ฆ่าคนตายแกทำพิธีตรงโคนกระบอกใหญ่ที่เปรียบเสมือนประตูสู่ป่าเบื้องหน้านั่นเองสายลมวูบหนึ่งที่ได้พัดผ่านร่างของคณะล่าเสือเสมือนประหนึ่งว่าเจ้าป่าเจ้าเขาได้รับรู้ถึงคำบนบานสารกล่าวคำบวงสรวงแล้วเลิกดีแล้วพวกเราลุงทองพูดไปกันเถอะเจอแน่ๆวันนี้นะกล่าวว่าไม่ทันคำดอกเชื่อข้าแกพูดอย่างมั่นใจแล้วก็ออกเดินนำมุ่งหน้าเข้าไปที่ป่าลึกขึ้นเรื่อยๆแค่ย่างเดินเข้าไปไม่ถึง10 นาทีสภาพป่าก็ต่างกับป่ารอบๆโดยทันทีแสงแดดเริ่มส่องไม่ถึงพื้นอากาศชื้นเย็นและหมู่แมกไม้น้อยใหญ่ต่างก็ขึ้นกันเบียดเสียดหมู่แมลงน้อยใหญ่ต่างก็ขับขานบทเพลงตลอดเวลาเสมือนกับเป็นยามค่ำคืนหมู่นกไพรต่างก็บินระเริงไพรไปมาเพื่อหาเหยื่อและจับคู่กันจู๋จีอย่างน่าอิจฉาในความสงบสันโดษและเรียบง่ายที่ไม่เหมือนมวลมนุษยชาติที่ต้องสอดแสวงหาความสุขจากภายนอกเอาข้าวมาใส่ตัวเพื่อที่จะเติมเต็มแต่พวกสัตว์นั้นไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้แค่พวกมันมีกินและอยู่แล้วก็อยู่กับคู่ของมันแค่นี้ก็เป็นสุขแล้วลุงทองพาทุกคนเดินแกะรอยไปตามสถานที่ที่แกคิดว่าน่าจะเป็นแหล่งหลบซ่อนกบดานของสมิงร้ายเพื่อแกหมายเอาถ้ำและซอกโพรงตามภูเขาที่แกพอจะรู้จักและเคยผ่านมาก่อนแต่ก็ไม่มีร่องรอยอะไรให้เห็นจนเวลาล่วงเลยเข้าบ่าย2 โมงอากาศที่ร้อนอบอ้าวมาตั้งแต่กลางวันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นครึ้มเย็นท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีมัวเสียงฟ้าร้องคำรามไกลๆดังแว่วมาให้ได้ยินเป็นสัญญาณเตือนว่าอีกไม่นานอาจจะมีฝนใหญ่ตกลงในป่าแถบนี้แน่ๆฝนมาแล้วพี่ทองพวกเราคงต้องมองหาที่หลบก่อนนะผู้ใหญ่ดำพูดกับลุงทองอย่างเป็นกังวลฟินิกกับปานก็หนักใจเพราะถ้าฝนตกร่องรอยสัตว์ร่องรอยเสือร้ายที่หวังว่าจะได้เห็นอาจจะเลือนหายไปกับสายฝนแน่ๆซ้ำร้ายเสียงฝนอาจจะกลบเสียงต่างๆจนไม่ได้ยินเลยและอาจจะเป็นอันตรายยามใหญ่หลวงกับคณะซึ่งเรื่องนี้พรานทองหรือลุงทองย่อมจะรู้ดีแกเลยเร่งรุดออกหาที่หลบกำบังฝนทันทีและไม่นานโพรงถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่งข้างกอไผ่กอใหญ่ก็เป็นที่หลบฝนชั่วคราวของคณะแม้ว่าจะต้องเบียดเสียดกันหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าเปียกฝนและในที่สุดอย่างที่คาดกันไว้เสียงครางครืนของสายลมสายฝนก็ดังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วและรุนแรงไม้ไร่ได้หักโผงผางระเนระนาดฝนเม็ดเป้งๆถล่มลงมาอย่างฝนป่าขนาดแท้คือนึกจะตกก็ตก
มันตกอย่างรวดเร็วชนิดที่ว่าถ้าไปเตรียมหาที่หลบให้ทันแล้วก็ทั้งเปียกทั้งอันตรายแน่ๆและท่ามกลางสายฝนที่กำลังกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตานั่นร่างของอะไรชนิดหนึ่งมองเห็นไกลๆรางๆฝ่าสายฝนแต่มองเห็นเพราะว่าความใหญ่นั่นบ่ได้พุ่งปลาดทิศทางของมันก็คือตรงมายังเพิงข้างกอไผ่ที่คณะกล้าเสือได้หลบฝนกันอยู่เฮ้ยตัวอะไรนั่นพี่นิดอุทานลุงทองตะโกนเบาๆว่าเฮ้ยงูใหญ่ระวังมันมาที่เราคงกะจะหลบฝนแน่ๆยุ่งละตรงนี้นะผมเคยเป็นที่หลบฝนของมันเลยตรงมาเลยผู้ใหญ่ยิงไล่มันซะถ้ามันไม่ไปก็ยิงใส่เลยเอาล่ะลงมือเลยนะลุงทองพูดและสั่งผู้ใหญ่ดำที่ยังนั่งตกตะลึงอยู่ร่างของงูใหญ่นั่นซึ่งเมื่อมันได้เลื้อยมาอย่างรวดเร็วก็มองเห็นกันได้ชัดว่านั่นคืองูประหลาดตัวหนึ่งซึ่งทุกคนไม่เคยมีใครเคยเห็นเพราะว่าบนหัวของงูตัวนั้นก็มีก้อนกลมๆอะไรสักอย่างเท่ากับผลส้มซึ่งดูแล้วช่างน่าขยะแขยงและน่ากลัวทีเดียวแต่ความยาวของมันก็ร่วม2 เมตรแต่ความใหญ่นั่นขนาดคนขาวผู้ใหญ่ดำเลยทีเดียวเฮ้ยยิงไล่มันลุงทองสั่งซ้ำและเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นมันได้ระเบิดกลางสายฝนเจ้างูยักษ์ประหลาดหยุดชะงักอย่างตกใจและมันได้มองเห็นเหล่ามนุษย์แล้วมันเบนหัวออกทันทีแล้วเลื้อยปราบกลับไปทางเดิมลุงทองเป่าลมออกจากปากดังพลูในขณะที่ผู้ใหญ่ดำและปานยังนิ่งตึงเพราะว่าทั้งคู่นั้นไม่เคยเห็นงูใหญ่ประหลาดแบบนี้มาก่อนส่วนพินิจกับลุงทองได้เคยเห็นงูแบบนี้มาก่อนแล้วนี่มันงูอะไรพี่ทองดูมันไม่ค่อยดูเท่าไรนะผมว่านะผู้ใหญ่ดำถามอ๋อพรานเก่าพรานแก่นะเขาเรียกกันว่างูเหราไม่ค่อยมีใครเจอมันดอกมันอยู่ในป่าดิบไอ้ตัวนี้นะท่าทางน่าจะหลงมากับพายุข้ากับพินิจนะเคยเจอครั้งหนึ่งหลายปีมาแล้วตอนนายพินิจยังเด็กๆตอนนั้นน่ะข้าไปกับพรานเกิดที่ป่านี่แหละแล้วพินิจยังเด็กอยู่ก็ขอตามมาด้วยก็เจอไอ้งูเหรานี่แหละมันไม่ดุก็เลยบอกให้ผู้ใหญ่ยิงขู่ไว้ก่อนเพราะว่าสงสัยว่าจะเป็นมันเพราะดูลักษณะการเลื้อยของมันถ้าพวกงูดุงูพิษนะมันจะเลื้อยช้ากว่านี้หน่อยแกเล่าให้คณะฟังพินิจพยักหน้ายิ้มตอนที่เจอครั้งแรกตัวเขาเองยังเด็กจำความไม่ค่อยจะได้มากรู้แต่ว่าเจองูใหญ่อย่างเดียวตอนนั้นก็กลัวจนฉี่ราดกางเกงและฝนที่ทำท่าจะตกหนักไปมากลับซาเม็ดลงซะเฉยลุงทองเปิดว่านี่แหละฝนป่านะเอาแน่นอนไม่ได้นึกจะตกก็ตกนึกจะหยุดก็หยุดเอาซะดื้อพวกเราไปต่อกันเถอะดูว่าจะเอายังไงแกถามข่าวว่าน่าจะเลวแล้วล่ะพี่ทองผู้ใหญ่ดำออกความเห็นฝนตกแบบนี้น่ะจะตามหาก็ยากแล้วผมว่ากลับบ้านไปหาวิธีใหม่กันเถอะเอาอย่างนั้นหรือปานถามว่ายังไงลุงก็ถ้าผู้ใหญ่ว่าอย่างนั้นก็เอาตามแกเถอะเอาอย่างนี้เถอะนะพินิจไว้วันหลังน่ะก็ตามกันใหม่ได้ลุงเอาไงเอากันพินิจว่าอย่างเข้าใจตกลงทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางกลับอย่างไม่เร่งร้อนจนเมื่อออกมาได้ครึ่งทางปานก็บอกให้หยุดพักก่อนเพราะว่าเขาปวดท้องหนักอย่างกระทันหันทุกคนนั่งรอปานแต่แล้วปานได้เพิ่งปลีกตัวเข้าป่าข้างๆ
ก็ค่อยๆย่องออกมาอย่างตื่นเต้นพร้อมกับเอามือจุ๊บปากไม่ให้ทุกคนส่งเสียงมีอะไรปานทำไมเองไม่ปลดทุกข์ให้เสร็จล่ะผู้ใหญ่ดำถามก็นั่นนะสิวะมีอะไรวะปานลุงทองถามบ้างผมเห็นไอ้สมิงน่ะปานบอกเสียงกระซิบฮะจริงหรือลุงทองถามใช่แน่ลุงมันเป็นคนนะกำลังเดินเอามือกุมท้องอยู่ท่าทางมันเร่งร้อนปานว่าก็ต่างนั้นไปดูกันโชคดีแท้ๆผู้ใหญ่ดำพูดอย่างคลายกังวลในท่ามกลางแนวไม้ที่ขึ้นเบียดเสียดทั่วไปร่างของชายชราผู้หนึ่งรูปร่างสันทัดกำลังนั่งพักเหนื่อยหรือคอยอะไรสักอย่างอยู่ที่โคนไม้ไม่ไกลจากที่ทั้งหมดได้แอบซุ่มอยู่มันเป็นเวลาที่เริ่มที่จะเย็นย่ำแล้วแต่ป่าช่วงนี้ก็ไม่มีร่องรอยฝนตกเลยลุงทองพอมองเห็นชุดที่มันสวมใส่แวบๆก็จำได้ทันทีเพราะแกแต่ท่านเห็นตอนที่มันกระโจนหนีออกจากกระท่อมอีกอย่างอาการบาดเจ็บจากการโดนมีดหมออาคมของพรานเกิดเลยทำให้ทุกคนรู้ได้โดยสัญชาตญาณว่ามันคือเสือเย็นหรือว่าเสือสมิงนั่นเองอย่าให้มันหนีได้อีกนะพี่ทองผู้ใหญ่ดำกระซิบและแทนคำตอบลุงทองก็ค่อยวาดปืนลูกซองคู่ชีพไปยังเป้าหมายเบื้องหน้าอย่างช้าๆก่อนจะหลับตาภาวนาคาถาปราบเสือสมิงที่แกร่ำเรียนมาจากฝั่งพม่าโดยพระธุดงค์ชาวมอญผู้หนึ่งได้สอนให้กับแกซึ่งพระรูปนั้นก็คืออาจารย์รูปหนึ่งของลุงทองนั่นเองพวกเองพอข้ายิงแล้วนะก็ยิงซ้ำตามไปเลยอย่าช้านะซันโวทันทีเลยนะเอาล่ะข้าจะทดลองก่อนเพื่อความมั่นใจว่ามันเป็นเสือสมิงหรือว่าเป็นคนกันแน่แกบอกและก่อนที่ทุกคนจะถามแกว่าจะทดลองไปเพื่ออะไรนั้นลุงทองก็ทะลันออกไปปรากฏตัวและตวาดขึ้นทันทีเฮ้ยลุงทองตะโกนและพอสิ้นเสียงร่างของชายแก่ที่กำลังนั่งพักอยู่ก็หันกลับมาอย่างตกใจและจับพลันมันก็แต่กลายร่างเป็นเสือใหญ่ทันทีชนิดที่ว่าไวปานสายฟ้าแลบเลยทีเดียวยิ่งเสียงลุงทองตะโกนตามตวัดปืนที่ห้อยอยู่ขึ้นประทับไหลแล้วยิงออกไปเป็นคนแรกลูกกระสุนลงอาคมแหวกอากาศเข้าสู่เป้าหมายในระยะหวังผลและมันก็ได้จับปอกเข้าที่ซอกคอเหนือขาหน้าของเจ้าสมิงทันทีมันร้องโอ้ยออกมาเป็นเสียงคนอย่างชัดเจนและกระเด็นไปฟุบอยู่ห่างจากที่เดิมราวๆ5 เมตรแต่แล้วร่างที่ฟุบนั่นกลับพยายามลุกขึ้นเพื่อที่จะเข้ามาหาพวกของลุงทองยิงซ้ำลุงทองตะโกนแต่ท่ามกลางความโกลาหลนั่นพินิจหลานของพรานเกิดก็ได้วิ่งออกจากกลุ่มและตรงเข้าไปหาเสือสมิงตัวเดิมนั่นทันทีปืนในมือที่บรรจุลูกปืนลงอาคมไว้ได้ระเบิดกระสุนออกไปสู่เป้าหมายที่บริเวณดวงตาของเสือนรกนั่นเสียงร้องได้ดังขึ้นอีกคำรบและในช่วงเวลานั้นนั่นเองร่างอันมหึมาของมันก็ได้เปลี่ยนกลับมาเป็นชายชราอีกครั้งเหลือแต่เพียงส่วนหางที่ยังยื่นยาวออกมาจากลำตัวของชายผู้นั้นพินิจได้วางปืนลงใกล้ๆพร้อมกันนั้นก็ได้ควักเอามีดอาคมที่เป็นของพรานเกิดที่เขาได้นำมาด้วยและมีดนั้นก็ได้ยกขึ้นมันได้ยกขึ้นสุดแขนพร้อมที่จะแทงลงจังไปร่างของชายผู้นั้นอย่าข้ายอมแล้วเสียงอันแหบพร่าและแปลวโหยได้ดังออกมาจากปากชายลึกลับผู้นั้น
แกเป็นใครแล้วฆ่าน้าชายข้าทำไมพินิจถามอย่างโกรธแค้นใครเป็นน้าเองชายผู้นั้นถามในตอนนี้ลุงทองผู้ใหญ่ดำและก็ปานก็ได้มายืนอยู่ข้างๆอยู่ติดๆกันกับพินิจและทุกคนต่างก็ระมัดระวังและก็รอคำตอบจากชายราสมิงผู้นั้นอยู่ไม่รู้ใครคือน้าของแกแต่ใครก็ตามที่ข้าเห็นเป็นคนแรกข้าก็ต้องฆ่ามันเพื่อกินเป็นอาหารยังไงล่ะพวกแกพวกสาลายเลวที่รุมฆ่าแน่จริงก็ตัวต่อตัวสิวะชายผู้นั้นกล่าวพร้อมค่อยๆยันตัวลุกขึ้นนั่งอย่างทรหดซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาสามัญคงจะต้องตายตั้งแต่โดนกระสุนนัดแรกของลุงทองแล้วแต่นี่มันกลับทนอยู่ได้อย่างประหลาดทั้งที่โดนกระสุนอาคมข้าว่าปล่อยมันไปเถอะผู้ใหญ่ดำว่าเพราะแกดูแล้วอีกไม่นานไม่น่าจะเกินชั่วโมงสมิงแก่ผู้นี้ก็ต้องตายแน่ๆเพราะว่าโดนจนหน้าเลอะไปหมดถึงไม่สังหารตอนนี้ก็ต้องตายอยู่แล้วตีหรือผู้ใหญ่ตีงูน่ะอย่าตีให้หลังหักตีแล้วตีให้ตายเลยเสือก็เหมือนกันลุงทองเตือนพี่ทองนี่มันเป็นคนนะเราจริงคนตายมันผิดกฎหมายนะอีกอย่างแล้วข้าก็เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยตอนนี้น่ะเราไม่ยิงมันก็ต้องตายอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันตายเองเถอะผู้ใหญ่ดำตัดบทแต่งั้นก็ตามใจผู้ใหญ่จะเอาอย่างนั้นก็เอาไปกลับกันเถอะพินิจลุงทองพูดพร้อมกับหันไปตบบ่าพินิจที่ยังกุมมีดอยู่ในมือเอาล่ะข้าจะไม่ทำร้ายแกอีกต่อไปพินิจพูดขอให้เราอย่าได้มีเวรต่อกันอีกเลยนะเมื่อตายไปแล้วแกก็อย่าได้ร่ำเรียนเดรัจฉานวิชาอีกเลยมันจะเข้าตัวแบบนี้ล่ะพินิจว่าแล้วก็เก็บมีดเข้าฝักเดินตามหลังคนอื่นๆที่เริ่มเดินจากไปเรื่อยๆข้างหน้าของเขาและเมื่อทั้งหมดเดินออกมาได้แค่5 นาทีก็ได้เจอกับพรานไสบาที่เป็นพรานอาวุโสอีกหมู่บ้านซึ่งพรานไสบาแกกำลังกลับออกจากป่าอีกป่าแล้วเดินลัดมาทางป่านี้ก็บังเอิญเจอกันกับคณะของพรานทองตรงทางใกล้จะเข้าหมู่บ้านพอดีและเมื่อทักทายจนรู้เรื่องกันแล้วพรานอาวุโสไสบาก็ถึงกับตกใจหน้าซีดเผือดยุ่งแล้วพรานทองเอ็งน่ะพลาดโดนไอ้สมิงหลอกแล้วอะไรพี่ผมพลาดอะไรหรือพรานทองถามอย่างตกใจคนอื่นๆโดยเฉพาะผู้ใหญ่ดำก็ตกใจนี่พรานทองเองไม่รู้หรือว่าพวกสมิงน่ะถ้าไปเผาร่างของมันไม่ตายง่ายๆหรอกถ้าไม่เชื่อเองก็กลับไปดูสิเดี๋ยวข้าไปด้วยก็ได้นะว่าแต่ว่าไกลจากที่นี่ไหมก็ราวๆ2 กิโลพี่ผู้ใหญ่ดำตอบคำถามแทนลุงทองถ้างั้นก็รีบกลับไปข้าว่ายังทันอยู่นะพรานไสบาพูดอย่างร้อนรนและเอาผู้ใหญ่ดำใจคอไม่ก็ดีเพราะว่าเป็นคนปล่อยเสือร้ายสักเองและก็จริงอย่างที่พรานไสบาว่าบัดนี้บริเวณนั่นไม่มีร่างของเจ้าสมิงเจ้าเล่ห์เท่านั่นเลยทุกอย่างว่างเปล่าและเงียบเชียบทุกคนมองหน้ากันอย่างนึกไม่ถึงพินิจนั้นถึงกับกำหมัดแน่นก็แค้นใจตัวเองที่ไม่แทงมันด้วยมีดลงอาคมพินิจตะโกนก้องราวไพรเสมือนจะให้ได้ยินไปถึงสมิงร้ายว่าไม่ว่าแกจะหลีกลี่หนีหน้าไปไหนก็จงหนีไปให้ไกลๆอย่ากลับมาอีกเพราะถ้าข้าเห็นวันนั้นไม่ว่าแกหรือข้าใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเป็นฝ่ายจบชีวิตแน่ๆจำไว้นะไอ้สมิงเจ้าเล่ห์
พวกบริบูรณ์